เล่าสิหลังจากที่บอกว่าไม่ค่อยอยากจะพูดเรื่องนี้ไม่ค่อยอยากจะตอบคำถามเรื่องความรักสำหรับเนี่ยหนุ่มเกฟรินทร์เนี่ยล่าสุดถูกถามถึงสาเหตุที่ว่าทำไมเนี่ยไม่ค่อยพูดถึงเรื่องความรักกับสาวนอกวงการที่บอกว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่นี่นะแต่ตัวก็บอกว่ากลัวอึดอัดครับถ้าพูดเยอะเกินไปเพราะส่วนตัวอยากอยู่แบบสงบแอบถามแต่ว่านอกเรื่องมาเนี่ยว่าก็จริงๆก็เรียกว่าผมก็แค่รู้สึกว่าก็อยากอยู่สงบนิดนึงก็มันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปคือถามว่าจริงๆมันกลัวไหมมันต้องกลัวแหละมันก็มีความอึดอัดอะเวลาคนถามไม่เยอะอะไรเงี้ยเกรงใจกับฝ่ายหญิงหรือเปล่าคะก็เกรงใจเหมือนกันคือแบบเราไม่รู้ว่าผลกระทบทางเรื่องของโซเชียลมันสมัยนี้มันบางทีมันควบคุมลำบากและผมแค่อันนี้ความคิดส่วนตัวผมแค่รู้สึกว่าการมีความรักก็เป็นเรื่องที่ดีอะแต่ว่าบางทีบางอย่างถ้าเกิดเลือกที่จะอยู่สงบได้ผมว่ามันก็ดีกว่าการพูดคุยกับเขาไม่ว่าเราเป็นบุคคลสาธารณะพอมาเข้ากับเรายังไงคุณก็ต้องโดนจับตามองก็มีเคยคุยกันบ้างแล้วเวลาไปขอเลยไหมคะว่าไม่อยากให้แบบพูดเปิดตัวไม่ตกลงกันอยากไปไหนมาไหนด้วยกันก็มีบ้างว่างๆเจอกันบ้างปลอมตัวเลยไหมครับโอ้ยไม่ครับไม่ปลอมคือจริงๆก็ไม่ได้แอบอะไรขนาดนั้นก็มีไปบ้างแต่ว่าทุกวันนี้ก็งานเยอะก็ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่เคยพาไปเจอคุณแม่เราหรือยังยังครับยังไม่ถึงขนาดยังไม่ได้พาเข้าบ้านเลยยังครับยังไปดูกันไปครอบครัวฝั่งเขาเราเคยไปหายังครับยังก็ยังไม่ไปเหมือนกันใช่ก็ค่อยๆดูกันไป